พื้นที่ว่างเปล่าริมทะเลที่อยู่ภายในท่าเรือแหลมฉบังแห่งนี้ถูกวางให้เป็นพื้นที่สำหรับการก่อสร้างการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังในระยะที่ 3ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่สอดคล้องกับโครงการระเบียงเขตเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC ขณะนี้อยู่ระหว่างการทำประชาพิจารณ์และในเดือนหน้าจะส่งให้สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือสผ.พิจารณาอนุมัติโครงการหากผ่านการพิจารณาคาดว่าจะเริ่มลงมือก่อสร้างได้และแล้วเสร็จภายใน 5 ปี เมื่อการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังเฟส 3ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งตามแผนยุทธศาสตร์ของโครงการ EEC แล้วเสร็จจะช่วยเพิ่มศักยภาพของท่าเรือแหลมฉบังเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันทำให้ช่องทางการนำเข้าและส่งออกสินค้าผ่านท่าเรือแหลมฉบังคล่องตัวมากขึ้นจากปัจจุบันที่สามารถรองรับการขนส่งสินค้าผ่านท่าเรือแห่งนี้11 ล้าน TEU เพิ่มเป็น18 ล้าน TEU ต่อปีและยังส่งผลให้ท่าเรือแหลมฉบังก้าวสู่การเป็นท่าเรือที่ติดอันดับท็อป 10 ของโลกจากที่ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 22 การเป็นเกตเวย์ของเอเชียนะครับนั่นคือเป้าประสงค์หลังจากที่มีการก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังในระยะที่ 3 แล้วเนี่ยก็จะทำให้ช่องทางนะครับการนำเข้าส่งออกของสินค้าเนี่ยมันมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อพิจารณาต้นทุนการขนส่งสินค้าของผู้ส่งออกจะพบว่าการขนส่งสินค้าทางน้ำมีต้นทุนต่ำที่สุดรองลงมาคือระบบรางและทางถนนประเทศไทยยังนับว่ามีต้นทุนการขนส่งสินค้าค่อนข้างสูงซึ่งจะส่งผลต่อศักยภาพการแข่งขันของผู้ประกอบการการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังเฟส 3จึงเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยลดต้นทุนการขนส่งจากที่มีสัดส่วนคิดเป็น14%ของ GDP ลงเหลือ12%ช่วยประหยัดเม็ดเงินค่าขนส่งสินค้าได้ถึงปีละ 250,000 ล้านบาทโดยส่วนหนึ่งของโครงการนี้ยังเน้นไปที่การขยายระบบรางจากรถไฟรางเดี่ยวเป็นรางคู่เชื่อมระหว่างท่าเรือมาบตาพุธและท่าเรือแหลมฉบังซึ่งนอกจากจะช่วยแก้ปัญหาการจราจรในเส้นทางเชื่อมระหว่างจังหวัดชลบุรีกับจังหวัดระยองแล้วยังช่วยลดความสูญเสียทางเศรษฐกิจได้อีกทางหนึ่งท่าเรือแหลมฉบังในระยะที่ 3เนี่ยจะมุ่งเน้นไปในการที่ขนส่งสินค้าโดยมุ่งเน้นไปทางด้านรางนะครับซึ่งโครงการ EEC เนี่ยได้รับการสนับสนุนทั้งในด้านของการก่อสร้างรางด้วยเราจะพบว่า1 ใน 5 โครงการของ EEC หลักเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยรถไฟความเร็วสูงนะครับที่วิ่งจากกรุงเทพไประยองนะครับอาจจะต่อเชื่อม3 สนามบินด้วยกันก็คือดอนเมืองสุวรรณภูมิแล้วก็สนามบินอุตภเปาถามว่าจริงๆการขนส่งที่เป็นรถไฟความเร็วสูงมันอาจจะไม่เกี่ยวดูแล้วอาจจะไม่เกี่ยวเท่าไหร่นักแต่จริงๆแล้วเนี่ยจะมีโครงการการก่อสร้างรถไฟรางคู่นะครับจากมาบตาพุธมายังแหลมฉบังด้วยรวมถึงมีการก่อสร้างสถานที่ในการขนส่งรวบรวมสินค้านะครับก็จะทำให้ในส่วนของท่าเรือแหลมฉบังในระยะที่ 3เนี่ยก็จะออกแบบให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลท่าเรือแหลมฉบังเกิดขึ้นมากับโครงการ Eastern Seaboard เป็นประตูส่งออกสินค้าที่สำคัญของประเทศโดยมีสินค้าส่งออกที่สำคัญได้แก่รถยนต์และชิ้นส่วนผลิตภัณฑ์พลาสติกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และผลิตภัณฑ์ยางพาราประเทศปลายทางของการส่งออก5 อันดับแรกได้แก่สหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นจีนเวียดนามตามด้วยอินโดนีเซียและอินเดียในสัดส่วนเท่ากันแน่นอนว่าการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังเฟส 3ซึ่งสอดคล้องตามยุทธศาสตร์โครงการระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกจะสามารถรองรับการส่งออกสินค้าใน10 กลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายและเป็นส่วนหนึ่งของการยกระดับความสามารถการแข่งขันของประเทศ